แสงที่สว่างเกินไปก็อาจจะดับลงได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเติบโตมากับวงการบันเทิงญี่ปุ่นซีรีส์ญี่ปุ่นยุค 2000 กว่าๆแล้วก็น่าจะเคยได้ยินชื่อของเอริกะ ซาวาจิริหน้าตาที่น่ารักสดใสบทบาทการแสดงที่เรียกน้ำตาจากผู้ชมได้เป็นลิตรๆจนวงการบันเทิงญี่ปุ่นนั้นยกให้เธอเป็นดั่งดาราดาวรุ่งผู้เพอร์เฟกต์นางเอกแห่งยุคความงามที่ญี่ปุ่นภาคภูมิใจหลายๆคนคาดการณ์กันว่าเธอผู้ที่ประสบความสำเร็จทางการแสดงตั้งแต่เด็กผู้นี้จะก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกแนวหน้าของญี่ปุ่นได้ในอนาคตและด้วยฝีมือทางการแสดงที่สุดยอดแบบนี้เธอจะถึงขั้นกลายเป็นดาวค้างฟ้าของญี่ปุ่นอยู่ในวงการบันเทิงไปจนแก่เฒ่าเลยก็ได้แต่ทว่าแสงสว่างที่สดใสของเธอนั้นก็กลายเป็นเพียงแสงเทียนที่วูบดับไปเธอนั้นหายไปจากวงการด้วยปัญหาหลายอย่างแต่แม้จะพยายามกลับเข้าวงการบันเทิงแค่ไหนเธอก็ยังไม่สามารถจะกลับไปยืนอยู่ใกล้เคียงเศษเสี้ยวของจุดเดิมที่ควรจะเป็นได้เลยเรื่องราวของเอริกะนั้นเป็นเหมือนดวงดาวส่องสว่างที่ลุกโชนและดับแสงลงไปโดยที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวในชีวิตของเธอในช่วงที่มืดมนที่สุดว่ามันเป็นเพราะอะไรและวันนี้เราจะมาย้อนกลับไปพูดคุยเรื่องราวของเธอกันครับเอริกะ ซาวาจิริจากว่าที่นางเอกอันดับหนึ่งของวงการสู่ดาราผู้ที่ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วยどんな思いでクッキーを焼いたのかだけちょっと教えていただいてもいいですか？別に。わかりました。わかりました。ありがとうございます。สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะถ้าพูดถึงชื่อของเอริกะ ซาวาจิรินะครับคนที่เพิ่งมาติดตามวงการบันเทิงญี่ปุ่นในยุคหลังอาจจะไม่รู้จักแล้วนะว่าเธอเป็นใครนะครับชื่ออะไรไม่เห็นจะคุ้นเลยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนซีรีส์ญี่ปุ่นยุค 2000 แล้วล่ะก็ชื่อนี้ถือว่าเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งในยุคของเธอก็ว่าได้นะเธอนั้นเข้าวงการมาตั้งแต่ยังเด็กครับกวาดรางวัลในฐานะนักแสดงมามากมายและฝีมือทางการแสดงของเธอก็ถูกพิสูจน์แล้วว่ามันคือของจริงเธอคือนักแสดงคนแรกในรอบ 39 ปีที่พอมีผลงานเพลงออกมาปุ๊บก็สามารถก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งบน Oricon Chart ได้ถึง 2 เพลงติดต่อกันและนั่นทำให้สื่อทุกสื่อคาดว่าเธอนั้นจะต้องก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งเป็นสมบัติแห่งชาติเป็นดวงดาวค้างฟ้าดวงต่อไปอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องราวของเธอนะครับแม้เธอจะดูเป็นนางเอกที่หน้าตาก็ดูเป็นญี่ปุ่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้มีเลือดญี่ปุ่นเต็มร้อยนะครับโดยคุณพ่อของเธอนั้นเป็นชาวญี่ปุ่นแต่ว่าคุณแม่ของเธอนั้นเป็นคนแอลจีเรียนะครับซึ่งเติบโตในฝรั่งเศสเธอเป็นลูกคนเล็กในบรรดาพี่น้องทั้งหมด3คนซึ่งฐานะทางการเงินของครอบครัวของเธอนั้นจัดว่าดีมากๆในตอนเด็กนะครับตอนเด็กเธอเป็นเหมือนลูกคุณหนูผู้ร่ำรวยเลยก็ว่าได้เพราะว่าคุณพ่อของเธอนั้นเป็นเจ้าของม้าแข่งถึง16ตัวนะครับบ้านของเธอไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเงินเธอได้ทำกิจกรรมลูกคุณหนูทั้งหลายแหล่ครับขี่ม้าเต้นรำเพียงแต่ว่าเธอรู้สึกว่าปมด้อยอย่างเดียวที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่เกิดก็คือการเป็นลูกครึ่งของเธอนั่นเองคือการเป็นลูกครึ่งมันอาจจะดูเท่ในบ้านเรานะแต่ว่าสำหรับชาติที่มีความชาตินิยมสูงอย่างญี่ปุ่นและเป็นญี่ปุ่นในยุคนั้นเธอรู้สึกว่าเธอนั้นแปลกแยกจากเพื่อนๆครับรู้สึกว่าเป็นคนนอกเพราะว่าเธอนั้นไม่ใช่คนญี่ปุ่นเต็มร้อยเอริกะนั้นเป็นคนที่รักครอบครัวของเธอมากนะแต่ว่ามรสุมทางชีวิตแรกที่เธอได้เจอก็คือคุณพ่อของเธอนั้นหายตัวออกไปจากบ้านในตอนนี้เธออายุเพียงแค่9 ขวบเท่านั้นด้วยความที่เป็นเด็กในตอนนั้นเธอไม่ได้รับคำอธิบายอะไรใดๆว่าพ่อของเธอนั้นหายไปไหนซึ่งกว่าพ่อของเธอจะกลับมาเธอก็อายุได้15 ปีแล้วนะครับและกลับมาได้เพียงไม่นานพ่อของเธอนั้นก็เสียชีวิตจากโรคมะเร็งไม่หนำซ้ำหลังจากนั้นพี่ชายคนรองของเธอก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตไปอีกคุณแม่ของเธอก็เลี้ยงเธอมาตามลำพังหลังจากที่พ่อของเธอนั้นหายไปนะครับด้วยการเปิดร้านอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนซึ่งเอริกะนั้นก็ไปช่วยงานที่ร้านของแม่บ่อยครั้งหลังจากที่ลูกเป็นดาราแล้วคุณแม่ก็มีการแขวนรูปเอริกะไว้เต็มร้านเลยนะครับเรียกว่าจากชีวิตลูกคนหนูคนหนึ่งนะครับเธอเริ่มใช้ชีวิตแบบโตกว่าอายุแบกอายุมาตั้งแต่เด็กนะครับจากเด็กคนหนึ่งที่ควรจะได้รับความรักจากทั้งพ่อและแม่เธอต้องจมอยู่กับคำถามที่ไม่มีคำตอบว่าพ่อของเธอนั้นหายไปไหนและนั่นก็เลยทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนที่ทั้งเข้มแข็งแล้วก็ทั้งดื้อรั้นมาตั้งแต่ตอนนั้นแม้เธอจะรู้สึกแปลกแยกในหมู่เพื่อนด้วยความเป็นลูกครึ่งของเธอนะครับแต่ว่าด้วยหน้าตาความเป็นลูกครึ่งที่น่ารักแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นทำให้เธอได้รับโอกาสทางวงการบันเทิงตั้งแต่เธอเรียนอยู่ชั้นป .6 เท่านั้นเองครับโดยเธอได้เป็นนางแบบนิตยสารซึ่งไม่นานเธอก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัวมีโอกาสเล่นหนังเล่นละครหลายเรื่องครับตั้งแต่ยังเด็กแต่ว่าในปีที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลนั่นก็คือในปี 2005
กับบทบาทรีคยองจานะครับในภาพยนตร์เรื่อง Breakthrough ซึ่งได้รับการยกย่องอย่างสูงเลยก็เลยทำให้เธอนั้นได้รับรางวัลดาวรุ่งแห่งปีแล้วก็ศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม2รางวัลในปี 2005 แล้วก็ปี 2006 นะครับแล้วก็ส่งต่อมาจนถึงช่วงยุคทองของเธอจากเรื่องที่หลายๆคนน่าจะเคยได้ดูและมันก็เคยออกอากาศทางฟรีทีวีบ้านเราครับจากช่องไทย PBS นะครับนั่นก็คือเรื่อง One Lit of Tears หรือว่าบันทึกน้ำตา1 ลิตรนะครับเรื่องราวที่สร้างจากเรื่องจริงของไดอารี่เด็กสาวที่ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายแต่เด็กสาวคนนั้นก็ต่อสู้อย่างหนักเพียงเพื่อจะมีชีวิตต่อไปเธอเขียนบันทึกของเธอจนถึงวันที่ไม่สามารถจับปากกาได้อีกต่อไปจนสุดท้ายข้อความเหล่านั้นที่เธอเขียนก็ถูกตีพิมพ์ขึ้นมาเป็นหนังสือเธอเป็นที่พูดถึงแม้กระทั่งตอนที่เธอเสียชีวิตจากไปแล้วสิ่งที่เธอเขียนไว้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกเยอะแยะมากมายและแน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทอดเรื่องราวบทบาทของอายะสาวน้อยผู้ป่วยเป็นโรคร้ายคนนี้ออกมาได้อย่างละเมียดละไมทั้งความอบอุ่นอ่อนโยนจากครอบครัวรวมถึงสิ่งต่างๆที่เธอต้องเผชิญทำให้คนดูนั้นก็เสียน้ำตาเป็นลิตรไม่ต่างจากเธอเลยครับคือดูใหม่กี่รอบก็น้ำตาแตกนะคือทั้งบรรยากาศของเรื่องทั้งเพลงประกอบก็ดีมากๆทั้งเพลง Only Human ที่ทั้งเพราะกินใจแล้วก็เพลงซันกัสึโคโคโนกะแล้วก็เพลงโคนายุกิครับ2เพลงนี้กลายเป็นตำนานของวง Remio Roman นะครับวงร็อก3ชิ้นที่ส่งผลให้วงนี้กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นในญี่ปุ่นและ2เพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงตัวแทนของวงแม้ว่าปัจจุบันวงนั้นจะไม่มีการเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ปี 2011 ก็ตามนะครับแต่ว่าวงก็ไม่ได้ยุบไปไหนนะแล้วก็เพิ่งกลับมาเปิด Twitter Instagram แล้วก็ TikTok อะไรต่างๆในปี 2025 นี้เองนะครับแต่เพลงที่คนจะนึกถึงเมื่อพูดถึงชื่อวงนี้ก็คือ2เพลงนี้แหละถ้าเกิดใครได้ดูเรื่อง Brush of Light ก็จะเห็นว่าเพลงโคนายุเกเนะถูกแซวแหลกในเรื่องนี้เลยครับเพราะมันเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมในคาราโอเกะมากๆนั่นเองและด้วยความนิยมของเรื่อง One Lit of Tears นี้นะครับก็ทำให้มันได้ออกไปฉายในต่างประเทศทั้งฮ่องกงสิงคโปร์อินโดไต้หวันมาเลเซียไทยฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็มีอีกหลายประเทศซื้อไปทำเป็นเวอร์ชั่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียอินเดียจีนตุรกีและแน่นอนครับด้วยความโด่งดังของเรื่องนี้หนึ่งในคนที่ได้รับคำชมมากที่สุดในเรื่องก็คือเด็กสาวคนหนึ่งที่แบกทั้งเรื่องนี้เอาไว้ด้วยบทบาทการแสดงที่สุดยอดของเธอเอริกะซาวาจิริผู้นี้นั่นเองทั้งญี่ปุ่นนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอนั้นคือนักแสดงหญิงที่มีอนาคตไกลที่สุดของยุคและถัดมาอีกปีเดียวครับชื่อเสียงของเธอก็ยิ่งโด่งดังขึ้นเป็นทวีคูณหลังรับบทคาโอรุอามาเนะครับจากซีรีส์เรื่องไทโยโนอุตะซึ่งมันมีทั้งเวอร์ชั่นหนังแล้วก็เวอร์ชั่นซีรีส์นะออกมาปีเดียวกันเลยครับเวอร์ชันหนังที่ยุยเล่นอันนั้นก็เป็นตำนานเช่นกันนะครับเวอร์ชันหนังออกมาก่อนแค่เดือนเดียวแล้วหลังจากนั้นซีรีส์ก็ออกตามมาเลยเรื่องนี้เธอเล่นเป็นคนป่วยอีกแล้วครับป่วยเป็นโรค XP ทำให้โดนแสงแดดไม่ได้แต่เธอนั้นก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องโดยส่วนตัวในตอนนั้นผมชอบเวอร์ชันหนังที่เล่นโดยยุยมากกว่านะครับเพราะว่าเธอทำให้ผมอินในพาร์ทของการเป็นนักดนตรีมากกว่าทั้งเสียงร้องที่มันดูสดกว่าดูเรียวกว่าอาจจะมีความเพี้ยนบ้างบางท่อนแต่ว่ามันก็คือแบบเป็นเสียงจริงๆอ่ะรู้เลยว่ามันไม่ได้เป็นการแบบลิปซิงค์เอาลูกเดียวและการเล่นกีตาร์ของเธอก็ดูจริงมากๆนะครับซึ่งพอดูเวอร์ชันนั้นแล้วมาดูเวอร์ชันซีรีส์ปรากฏว่ารู้สึกขัดใจมากอ่ะเห็นนางเอกลิปซิงค์ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องแม้พาร์ทการแสดงเธอจะทำได้ดีตามมาตรฐานของเธอแต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำให้ผมอินในฐานะของนักดนตรีได้เท่าไหร่คือการร้องนะไม่เท่าไหร่แต่ว่าการเล่นกีตาร์เนี่ยมันดูบ่ได้เลยนะครับคือจับแบบดูแล้วมันขัดใจจริงๆก็เลยจำได้ว่าเวอร์ชันละครเนี่ยผมดูไม่จบนะครับแล้วก็เลือกจะจดจำแต่เวอร์ชันหนังมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามครับชื่อของคาโอรุอามาเนะดูเหมือนว่าจะตามติดตัวเอริกะซาวาจิริไปมากกว่ายุยนะครับเพราะยุยนั้นออกเพลงในชื่อตัวเองหลังจากนั้นแต่ว่ากับเอริกะนั้นกลับออกเพลงในนามของคาโอรุอามาเนะทำให้ปัจจุบันถ้าเกิดเราค้นหาชื่อคาโอรุอามาเนะจะเจอผลลัพธ์ที่เป็นเอริกะซาวาจิริซะมากกว่าซึ่งแม้ผมจะรู้สึกไม่อินกับการลิปซิงค์ของเธอในเรื่องนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเพลงของเธอก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะโดยเพลงซิงเกิลจากเรื่องนี้อย่างไทโยโนอุตะนั้นสามารถขึ้นสู่อันดับ1บนชาร์ตโอริกอนได้ในปี 2006ทั้งชาร์ตรายสัปดาห์และก็รายเดือนแ
และสรุปสิ้นปีนั้นเพลงนี้อยู่ที่ชาร์ตอันดับ 10 ของปีนะครับเรียกว่าในฐานะนักแสดงที่มาเป็นนักร้องเธอประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวเธอคือนักแสดงคนแรกในรอบ39 ปีที่พอมีผลงานเพลงออกมาแล้วก็สามารถขึ้นสู่อันดับ1บน Oricon Chart ได้ถึง2เพลงติดต่อกันเพราะถ้านับย้อนไปเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปถึงต้นยุค 80 ที่คุณฮิโรโกะ ยากุจิมารุนะครับนักแสดงระดับปรากฏการณ์คนหนึ่งของวงการบันเทิงญี่ปุ่นยุคนั้นเธอเคยทำเอาไว้ในบทบาทของคอซองยากุซ่าในยุคนั้นทำให้หลายคนก็คาดกันว่าเอริกะน่าจะขึ้นไปถึงระดับดาวค้างฟ้าเช่นเดียวกันนะครับที่น่าสนใจก็คือคุณฮิโรโกะ ยากุจิมารุนั้นเธอเคยเล่นเป็นแม่ของเอริกะในเรื่อง One List of Tears ด้วยนั่นแหละเลยยิ่งทำให้คนอินยิ่งทำให้คนจิ้นกันไปกันใหญ่ว่าเฮ้ยนี่แหละคนที่จะขึ้นมาเป็นดาวค้างฟ้าและเนื่องจากเอริกะนั้นประสบความสำเร็จในฐานะของนักร้องในนามของคาโอรุอามาเนะมากนะครับทำให้เธอได้รับโอกาสในการออกซิงเกิลจริงๆหลังจากนั้นในชื่อของเอริกะซึ่งจะเรียกว่าซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลเดบิวต์ของตัวเธอก็คงจะได้เพราะว่าซิงเกิลก่อนใช้ชื่อคาโอรุอามาเนะเนาะซิงเกิลที่ชื่อว่าฟรีนี้นะครับเธอมีส่วนร่วมเต็มๆกับการเขียนเพลงของเธอนะครับเธอเป็นคนเขียนเนื้อเองทั้งเพลงฟรีแล้วก็แฟนตาซีโดยส่วนตัวผมไม่ได้ชอบเสียงของเธอเท่าไหร่แต่ว่าในญี่ปุ่นปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือปรากฏการณ์เหมือนกันเพราะว่าซิงเกิลฟรีนี้มันก็ขึ้นสู่ชาร์ต Oricon อันดับ1ได้เป็นครั้งที่2ติดต่อกันเลยนะครับใน2ซิงเกิลเรียกว่ายอดขายถล่มทลายแล้วแบบนี้จะมีเหรอที่จะไม่เข็นออกมาเป็นซิงเกิลที่3นะครับว่าแล้วก็มีซิงเกิลที่3ออกมาอย่าง Destination Nowhere นะครับออกมาในปีเดียวกันเลยโดยเป็นฝีมือการแต่งเพลงของเธอเช่นเดิมแล้วก็ถูกใช้เป็นเพลงประกอบเรื่อง Mob Girl ครับซึ่งเล่นโดยคิตากาวะเคโกะสุดที่รักของผมนั่นเอง คือเรื่องนี้ผมดูอยู่แล้วก็เลยผ่านชอบเพลงนี้ไปด้วยนะครับกลายเป็นว่า2เพลงก่อนหน้านี้ที่ติดชาร์ตอันดับ1ผมไม่ได้ชอบเท่าไหร่มาชอบเพลงของเธอเอาจริงๆก็เพลงนี้แหละแต่ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ค่อนข้างอาภัพครับเพราะว่ามันถูกปล่อยออกมาหลังจากเรื่องอื้อฉาวของเธอในปี 2007 ส่งผลให้เอริกะ ซาวาจิริในฐานะนักร้องนั้นเธอก็ไม่ได้ไปต่อนะครับแม้อาจจะมีซิงเกิลพิเศษออกมาอย่างเพลง Treasure ที่ออกมาในนามของ Erika X Studio Apartment หลังจากนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกวางขายอย่างเป็นทางการมีเพียงแค่ให้ดาวน์โหลดเท่านั้นนะครับดังนั้นจะเรียกว่าซิงเกิลเพลง Destination Nowhere เนี่ยเป็นซิงเกิลสุดท้ายของ Erika ซาวาจิริในนามของ Erika ที่เป็นนักร้องก็อาจจะพอได้ก่อนที่เธอนั้นจะหายไปพร้อมกับข่าวเช้านั่นเองทีนี้ข่าวเช้าที่ว่าเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะครับคนญี่ปุ่นถึงขั้นตั้งชื่อให้กับเรื่องราวดราม่าของเธอนี้เลยว่าดราม่าเบสซินิเรื่องราวเป็นยังไงจุดเริ่มต้นนั้นต้องย้อนกลับไปในวันที่ 29 กันยายนในขณะที่เอริกะกำลังดังสุดขีดเธอนั้นไปเข้าร่วมงานเปิดตัวของภาพยนตร์เรื่อง Close Note นะครับซึ่งเธอเล่นเรื่องนี้เองสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือเราเห็นการแต่งตัวของเธอมันดูฉีกออกไปจากชาวบ้านเขามากหัวก็ทองชุดก็อะไรก็ไม่รู้ซึ่งมีข่าวว่าเธอเองก็ไม่พอใจทีมงานที่หาชุดนี้มาให้เธอใส่แต่เอาจริงก็งงๆนะครับเพราะว่าคนอื่นเป็นชุดดำหมดมันจะเป็นไปได้หรอที่ทีมงานจะจัดชุดเขียวมาให้เธอแบบนี้คนเดียวหรือว่าเธอเป็นคนใส่มาเองตั้งแต่แรกกันแน่ซึ่งผลของวันนั้นไม่รู้ทำไมแต่ว่าเธอหงุดหงิดบนเวทีแบบหยังเดสกะมากครับทำหน้าไม่พอใจหงุดหงิดกอดอกตอบคำถามแต่ละอย่างก็โคตรจะเวียงเราจะเห็นเลยว่าคุณพิธีกรพยายามแบกเวทีแก้สถานการณ์มากๆนะครับโดยพิธีกรเขาถามว่ามีฉากไหนที่คุณประทับใจเป็นพิเศษไหมเอริกะก็ตอบว่าก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนี่特にないですทำเอาพิธีกรแบบหัวเราะเจือนมากนะครับพิธีกรก็เลยพยายามจะชวนคุยถามไปถึงคุกกี้ที่มีข่าวว่าเธอเคยทำให้ทีมงานอะไรต่างๆว่าเป็นไงบ้างคุยเรื่องในกองถ่ายว่างั้นเถอะแต่เอริกะก็ตอบแบบเวียงๆไปว่าเบสนี่ไม่มีอะไร別にわかりましたわかりましたありがとうございますねきっと思いはあったんだと思うんですแถมตอนที่ถ่ายรูปรวมเธอก็เหวี่ยงมากนะครับมีเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างนึงก็คือยูอิที่ทำเพลงประกอบให้หนังเรื่องนี้ก็มาถ่ายรูปด้วยซึ่งทั้งคู่เคยรับบทเดียวกันในไทโยโนอุตะเป็นคาโอรุอามาเนะเหมือนกันในตอนนั้นยูอิมองเอริกะแบบงงๆว่าเฮ้ยนางเป็นอะไรแน่นอนว่าโอ้โหพฤติกรรมแบบนี้ครับเธอโดนสื่อญี่ปุ่นถล่มอย่างหนัก
ไอ้คำว่าเบซึนิเวียงของเธอนั้นถูกเอาไปใช้ล้อเลียนในรายการตลกต่างๆจนกลายเป็นมีมไปเลยซึ่งแม้เธอจะออกมาขอโทษทางเว็บไซต์ของเธอหลังจากนั้นแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลอีกต่อไปครับไม่มีใครอยากร่วมงานกับเธออีกต่อไปจนเธอเหมือนกับถูกบอยคอตจากวงการไปเลยนะครับซิงเกิลเพลง Destination Nowhere ที่จังหวะนรกครับถูกปล่อยออกมาหลังจากนั้นในช่วงปลายปีก็ถูกสาปส่งไปด้วยนะแม้โดยรวมมันจะยังคงติดอันดับ7บน Oricon Chart ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับแต่ว่าภาพลักษณ์ของเธอในตอนนั้นคือมันไปหมดละงานก็หดหายจนถึงขั้นต้องพักงานเลยทีเดียวนะครับซึ่งชีวิตส่วนตัวก็เรียกว่าไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเธอนั้นประกาศแต่งงานกับสามีที่อายุมากกว่าถึง22ปีในปี 2009 ในช่วงที่พักงานอยู่คือแต่งงานกับสามีที่อายุมากกว่าเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเขาก็หย่ากันทันทีหลังจากนั้นเลยนะครับข่าวลือก็คือแต่งปีเดียวเอริกะขอหย่าเลยแต่กว่าจะฟ้องหย่ากันได้อะไรเสร็จจนมาประกาศออกสื่อก็เป็นในช่วงปี 2013 แล้วนะครับซึ่งสื่อก็พยายามขุดชีวิตรักของเธอออกมาตีแผ่แล้วก็มีข่าวลือออกมาว่าเอริกะนั้นบังคับสามีเก่าของเธอให้ทำสัญญาก่อนแต่งอย่างเข้มงวดมากกำหนดยอดเงินที่สามีต้องจ่ายให้เธอเป็นจำนวนมหาศาลหากสามีนั้นไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นหรือว่ามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นในขณะเดียวกันก็มีข้อตกลงกันอย่างชัดเจนว่าทั้งคู่นั้นจะมีอะไรกันได้มากที่สุดจำกัดไว้ที่5ครั้งต่อเดือนอะไรประมาณนี้มันดูเป็นสัญญาที่พิลึกพิลั่นเอามากๆนะครับสุดท้ายแล้วการฟ้องหย่าของทั้งคู่ก็เลยกลายเป็นข่าวเช้าในวงการบันเทิงญี่ปุ่นไปในช่วงนั้นครับหลังจากที่เวลาผ่านไปเธอก็พยายามที่จะกลับเข้าวงการอีกครั้งนะครับโดยหลังจากพักงานไป5ปีเธอก็กลับมามีหนังสร้างชื่ออย่าง Helter Skelter ซึ่งเป็นหนังที่เธอเรียกว่าเข้าถึงบทบาทมากจนหลายคนรู้สึกว่าเธอเล่นเป็นตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าในเรื่องมันก็เป็นดาราเป็นอะไรอย่างนี้นะนอกจากนั้นเธอก็เล่นแบบจัดเต็มครับมีฉาก18บวกที่เต็มเลยจนมันลบภาพใสๆของเธอที่เราเคยเห็นในเรื่องน้ำตาล1 ลิตรไปเลยนะครับต่อจากนั้นก็เรียกว่าเธอก็น่าจะเริ่มกลับมาในวงการได้อีกครั้งนะเริ่มมีงานโดยเฉพาะซีรีส์เรื่อง First Class นะครับซีรีส์เกี่ยวกับวงการแฟชั่นที่ได้รับความนิยมจนออกมาถึง2ภาคและเธอก็ได้รับคำชมในด้านของฝีมือการแสดงหลายๆคนก็เริ่มให้อภัยว่าเธอก็อาจจะกลับตัวกลับใจได้แล้วจริงๆหรือเปล่านะแต่ถ้าว่าหลังจากนั้นในปี 2019 เธอก็ถูกจับในข้อหาครอบครองยาเสพติดโดยเธอนั้นออกมายอมรับข้อกล่าวหาแล้วก็บอกว่าเธอนั้นได้ใช้ยาเสพติดมาตั้งแต่ตอนอายุ19นั่นก็หมายความว่านางเอกวันลิตออฟเทียใสๆในขณะที่ยังเป็นนางเอกคนนั้นน่ะเธอก็ติดยามาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับและสุดท้ายแล้วศาลแขวงโตเกียวตัดสินโทษจำคุก18 เดือนแล้วก็ให้รอลงอาญาเป็นเวลา3 ปีนะครับเป็นการปิดฉากงานในวงการบันเทิงแต่ในปี 2024 ครับเธอก็พยายามที่จะกลับมาปรากฏตัวในวงการบันเทิงอีกครั้งมีการกลับมาถ่ายโฆษณาเล่นละครเวทีอะไรต่างๆด้วยลุคที่ดูเปลี่ยนไปดูเติบโตขึ้นใครจะว่าแก่ขึ้นก็คงประมาณนั้นแหละก็ตามวัยนะครับในปี 2025 นี้เธอก็ได้กลับมาเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตอีกครั้งโดยเฉพาะเหตุการณ์เบสนิในตำนานเมื่อ18 ปีก่อนนั้นเธอได้มาเล่าทางรายการหนึ่งใน YouTube ครับโดยเธอเผยว่าในตอนนั้นมันคือจุดพีคของความพังทลายในจิตใจของเธอเลยเพราะว่าทุกคนรอบข้างนั้นมักจะคาดหวังให้เธอเป็นเอริกะซาวาจิริที่ต้องเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ต้องเพอร์เฟกต์อย่างนั้นอย่างนี้เธอก็เลยต้องตั้งกำแพงเหล็กขึ้นมาป้องกันตัวเองเธอนั้นไม่อยากสบตาใครแม้แต่ตอนประชุมแล้วก็พยายามพูดให้น้อยที่สุดแทบไม่ยิ้มเลยเพราะว่าเขาคิดว่ามันจะเป็นวิธีเดียวที่จะปกป้องตัวเองได้แต่สุดท้ายกำแพงเหล่านั้นก็พังทลายลงนะครับเธอกล่าวว่าทุกอย่างมันพังทลายลงมาหมดเธอก็เลยตัดสินใจพักงานทั้งหมดแล้วหนีไปต่างประเทศและแน่นอนว่าปัจจุบันนั้นเธอก็ยังไม่สามารถกลับไปใกล้เคียงจุดระดับท็อปที่เธอเคยเป็นได้เลยนะครับตอนนี้เรื่องราวของเธอก็เป็นสิ่งที่มีไว้สอนคนรุ่นหลังต่อไปคือเราก็คงไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจหรอกว่าชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งที่ต้องรับแรงกดดันมันมีอะไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่เธอแสดงออกต่อคนรอบข้างมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับเธอเป็นดาราที่เก่งแน่นอนแหละมีการแสดงที่ทุกคนนั้นยอมรับแต่โดยพฤติกรรมแล้วก็อะไรต่างๆของเธอสุดท้ายแล้วความเก่งของเธอนั้นก็ไม่ได้ถูกใช้ไปอย่างสุดทางและการฟื้นฟูความเชื่อมั่นให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนั้นก็กลับเป็นเรื่องยากยิ่งกว่าและนี่ก็คือเรื่องราวของเธอครับเอริกะซาวาจิริอดีตดาวรุ่งพุ่งแรงที่เคยถูกคาดการณ์กันว่าจะขึ้นมาเป็นดาวค้างฟ้าคนใหม่ของวงการแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องใดอยากพลาดไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตรึ๊ดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลงฟรีที่เธอได้เขียนขึ้นมาเองนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าฉันอยากจะได้พลังที่จะวิ่งออกไปจากที่ตรงนี้เพียงแค่มีอนาคตอยู่ในฝ่ามือนี้สิ่งที่สูญเสียไปสิ่งที่ได้รับมาฉันจะโอบกอดมันไว้ทั้งหมดแล้ววิ่งไปเพราะมีคำตอบอยู่แล้วฉันจึงมีชีวิตอยู่ได้ในตอนนี้สิ่งที่อยากปกป้องนั้น
มันอยู่ที่นี่แล้วแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะเลือนลางหายไปจากความทรงจำแต่เรื่องของเธอนั้นฉันจะยังจดจำไว้ในหัวใจดวงสำหรับวันนี้จากกันไปแล้วกันครับบายบายいやんですか Summer Snow あの日の涙が光に変わる時やんですか Summer Snow 季節を